สมองของคุณกำลังเห็นอะไรอยู่ตอนนี้ครับแม้จะหลับตาภาพนิมิตยังคงเกิดขึ้นในหัวเมื่อเรามองเห็นหรือแค่จินตนาการสัญญาณ fMRI ในสมองซับซ้อนมหาศาลมนุษย์เคยคิดว่าการถอดรหัสกลับมาเป็นภาพนั้นแทบเป็นไปไม่ได้จนกระทั่ง AI ชื่อ MindVis จากมหาวิทยาลัยแห่งชาติสิงคโปร์ใช้ Sparse Mass Brain Modeling ร่วมกับ Latent Diffusion Model แกะรหัสภาพเบลอๆในสมองแล้วสร้างภาพต้นฉบับที่คนกำลังคิดขึ้นมาใหม่ได้อย่างแม่นยำงานวิจัย CVPR 2023 ที่เปิดเผยกฎการประมวลผลทางจักษุประสาทของสมองซึ่งมนุษย์ไม่เคยเข้าใจการทำงานของมันมาก่อนยินดีต้อนรับเข้าสู่ We Know Known เราไม่โง่ตลอดไปผมก้าแล้ววันนี้มีน้องพายมาร่วมด้วยครับลองนึกภาพว่าถ้าเราสามารถมองเห็นภาพที่กำลังวิ่งอยู่ในหัวของอีกคนได้ล่ะไม่ใช่แค่รู้ว่าเขากำลังคิดถึงแมวหรือบ้านแต่เห็นภาพจริงๆว่าแมวตัวนั้นสีอะไรท่าทางเป็นอย่างไรนั่นคือสิ่งที่ทีมวิจัยจาก National University of Singapore นำโดยสีเจียวเฉินเจียซิงชิงและชวนเฮเลนโจพยายามทำพวกเขาตีพิมพ์งานในงานประชุม CVPR 2023 ชื่อ Seeing Beyond the Brain Conditional Diffusion Model with Sparse Mass Modeling for Vision Decoding หรือที่เราเรียกสั้นๆว่า MindVis ปัญหาหลักมี 2 อย่างใหญ่ 1. ข้อมูลคู่ fMRI กับภาพจริงมีน้อยมาก 2. สัญญาณสมองของแต่ละคนไม่เหมือนกันแม้จะดูภาพเดียวกันก่อนหน้านี้โมเดลส่วนใหญ่ทำได้แค่ประมาณการหยาบๆหรือได้ภาพที่มืดมัวไม่มีรายละเอียดและผิดความหมายบ่อยครั้ง MindVis เลยออกแบบใหม่ทั้งหมดเป็น2 Stage Stage A Sparse Coded Mass Brain Modeling หรือ SC-MBM สมองส่วน Visual Cortex เข้ารหัสข้อมูลแบบ Sparse หมายความว่าณเวลาหนึ่งมีเซลล์ประสาทเพียงส่วนน้อยที่ถูกกระตุ้นทีมวิจัยจึงเรียนแบบหลักการนี้พวกเขานำข้อมูล fMRI จาก Human Connectome Project ซึ่งมีมากกว่า 1,000 คนตัดเป็นแพทช์แล้วสุ่มปกปิดไปประมาณ 75% จากนั้นให้ Vision Transformer พยายามเติมส่วนที่หายไปกลับมาการทำแบบนี้บังคับให้โมเดลเรียนรู้บริบทและความสัมพันธ์เชิงพื้นที่ของวอกเซลในสมองแทนที่จะจำภาพตรงๆผลคือได้ Representation ที่มีความจุข้อมูลสูงมากและ Generalize ได้ดีข้ามคนพอได้ Encoder ที่เก่งแล้วก็เข้าสู่ Stage B Double Condition Latent Diffusion Model พวกเขาเอา Latent จาก fMRI ไปเป็นเงื่อนไข 2 ทางให้กับ Latent Diffusion Model ทางหนึ่งส่งผ่าน Cross Attention อีกทางหนึ่งผสมเข้ากับ Time Embedding ทำให้การสร้างภาพถูกบังคับทั้งด้านความหมายและรายละเอียดมากขึ้นสำคัญคือใช้ Pair Data น้อยมากบนชุดข้อมูล GOD ซึ่งมีภาพทดสอบที่ไม่เคยเห็นในเทรน MindVis ได้ความแม่นยำในการจำแนกความหมายแบบ 100 เวย์สูงถึง 23.9% ดีกว่าโมเดลที่ดีที่สุดก่อนหน้านั้นถึง 66% และค่า FID ซึ่งวัดคุณภาพภาพดีขึ้น 41% ที่น่าสนใจคือบางครั้งโมเดลสร้างรายละเอียดที่ไม่มีในภาพจริงเช่นแม่น้ำหรือท้องฟ้าสีฟ้านักวิจัยสงสัยว่าอาจเป็นภาพที่คนคนนั้นจินตนาการเพิ่มเข้าไปขณะมองซึ่งสมองก็บันทึกไว้ด้วยนี่คือหลักฐานว่าเราเริ่มถอดรหัสได้ไม่ใช่แค่สิ่งที่ตาเห็นแต่รวมถึงสิ่งที่สมองคิดเพิ่มด้วยตอนนี้เทคโนโลยีนี้ยังอยู่ในห้องแลบต้องใช้เครื่อง fMRI ที่แพงและใหญ่โตแต่เป้าหมายระยะกลางชัดเจน 1. เข้าใจการทำงานของระบบประสาทการมองเห็นในระดับที่ละเอียดขึ้น 2. เป็นพื้นฐานของ Brain Computer Interface ที่อ่านภาพจากสมองได้จริงลองนึกถึงผู้ป่วยที่พูดไม่ได้หรือผู้ป่วย Lock-in Syndromeถ้าเราถอดภาพในหัวเขาออกมาได้แม้จะไม่สมบูรณ์แบบก็อาจเป็นช่องทางสื่อสารใหม่ทั้งหมดจากงานวิจัยชิ้นนี้โลกอาจต่อยอดเป็นเครื่องมือจริงจังในอีก 20-50 ปี เราขอเสนอ 3 ชิ้นที่อยู่ในโดเมนต่างกันค่ะ เครื่องมือที่ 1 ระบบวินิจฉัยและบำบัดความผิดปกติการรับรู้ภาพในสมอง โดเมน Clinical Neuroscience 1 ใช้ทำอะไร บันทึกและสร้างภาพที่ผู้ป่วยเห็นหรือจินตนาการขณะเกิดอาการ เช่น prosopagnosia Visual Agnosia หรือภาพหลอนจากโรคจิตแล้วเปรียบเทียบกับภาพปกติเพื่อหาแพทเทิร์นที่ผิดปกติ 2. หลักการนำ encoder แบบ SC-MBM บวก diffusion มาปรับกับ fMRI หรือเซนเซอร์ในอนาคตที่อ่าน Visual Cortex ได้ 3. ประโยชน์วินิจฉัยได้แม่นยำขึ้นและติดตามผลการบำบัดด้วยภาพจริงไม่พึ่งคำพูดอย่างเดียว
4. ข้อจำกัดยังต้องการความละเอียดของสัญญาณสูง และต้องมี pair data ของผู้ป่วยจำนวนมาก 5. ข้อเสียและความเสี่ยง ความเสี่ยงด้านจริยธรรมหากใช้โดยไม่ได้รับความยินยอม หรือตีความภาพผิดพลาด เครื่องมือที่ 2 ระบบสื่อสารภาพความคิดสำหรับผู้ป่วยที่ไม่สามารถพูดหรือเคลื่อนไหว Domain Assistive Communication หรือ BCI 1. ใช้ทำอะไร ผู้ป่วยล็อกอินหรือ ALS ระยะท้าย จินตนาการภาพหรือฉากที่ต้องการสื่อสาร ระบบสร้างภาพออกมาให้ผู้ดูแลเห็นแบบใกล้ real time 2. หลักการ ใช้ double conditioning ที่ปรับให้เหมาะกับบุคคลและ fine tune ด้วยข้อมูลน้อย 3. ประโยชน์ สื่อสารความต้องการ อารมณ์ หรือแม้แต่ความทรงจำด้วยภาพ เร็วกว่าการพิมพ์ตัวอักษร 4. ข้อจำกัด ความละเอียดของภาพยังไม่สมบูรณ์ และต้องฝึกผู้ใช้ 5. ข้อเสียและความเสี่ยง อาจสร้างภาพที่คลุมเครือทำให้เข้าใจผิดได้หากไม่มีการยืนยันซ้ำ เครื่องมือที่ 3 แพลตฟอร์มสร้างสรรค์จากจินตนาการโดยตรง Domain Creative Tools หรือ Design 1. ใช้ทำอะไร ศิลปิน นักออกแบบหรือนักเขียน สวมเซ็นเซอร์แล้วจินตนาการภาพ ระบบสร้างและปรับแก้แบบ Interactive 2. หลักการ ใช้ Latent จากสมองเป็น Conditioning หลัก แล้วให้ผู้ใช้ Refine ด้วยเสียงหรือท่าทาง 3. ประโยชน์ ลดช่องว่างระหว่างจินตนาการกับการสร้างสรรค์จริง เปิดโอกาสให้คนที่วาดภาพไม่เก่งก็สร้างงานได้ 4. ข้อจำกัดคุณภาพขึ้นกับความชัดเจนของจินตนาการแต่ละคน 5. ข้อเสียและความเสี่ยง อาจลดทักษะการฝึกฝนด้วยมือ และเกิดประเด็นลิขสิทธิ์ของภาพในหัว ทั้ง 3 อย่างนี้ยังไม่เกิดขึ้นวันนี้ แต่หลักการที่มินดีวิสพิสูจน์แล้ว คือสมองเก็บภาพแบบ sparse และสามารถถอดรหัสกลับมาได้ เป็นฐานที่แข็งแรงพอที่จะต่อยอดจริงจังค่ะ MyVis ไม่ได้แค่สร้างภาพสวย แต่มันทำให้เราเห็นเป็นครั้งแรกว่าสมองประมวลผลภาพอย่างไรในระดับที่ละเอียดขึ้น และเปิดประตูไปสู่คำถามที่ใหญ่กว่า ถ้าเราอ่านภาพในหัวได้แล้ว ต่อไปเราจะอ่านความรู้สึก ความฝัน หรือแม้แต่ความคิดที่ยังไม่เป็นภาพได้ไหม โลกจะสร้างอะไรต่อจากการค้นพบครั้งนี้ คุณคิดยังไง บอกมาในคอมเมนต์ได้เลยครับ We know known เราไม่โง่ตลอดไป แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า